และนี่ก็คือคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของมองโกเลียซึ่งประเทศนี้นะครับก็ทำให้พวกเราทั้งสองคนประทับใจมากๆเลยสำหรับการที่ได้มาเที่ยวแล้วก็ซึมซับประวัติความเป็นมาของมองโกเลียที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของโลกเลยก็ว่าได้ครับก่อนจะไปพูดถึงสถานที่ของคลิปนี้เรามาพูดถึงน้องอูดในคลิปที่แล้วกันก่อนนะครับอูดสองโหนกเป็นสัตว์สำคัญที่คอยช่วยเหลือชาวมองโกเลียทางด้านการเดินทางการค้าและยังมีบทบาทสำคัญในด้านการผลิตอาหารเครื่องนุ่งห่มทุกคนว่าเพราะอะไรกันครับด้านการผลิตอาหารอูฐสามารถให้น้ำนมซึ่งน้ำนมอูฐเนี่ยถือเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วยส่วนเนื้อของอูฐสามารถนำมาประกอบอาหารเพื่อเลี้ยงชีพเครื่องนุ่งห่มขนอูฐสามารถนำมาผลิตเป็นเสื้อพรมซึ่งสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วยครับเอาล่ะครับและเรื่องราวในคลิปนี้นะครับอย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วเราได้กลับมาอยู่ที่เมืองหลวงปัจจุบันของประเทศนั่นก็คือกรุงอุลันบาตอร์ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะไปครับก็คือวัดที่2ที่ไม่โดนทำลายในยุคของนายพลชอยบอลซานอยู่ในช่วงคอมมิวนิสต์ของมองโกเลียนั่นเองครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกันดารกันแล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่าวัดกันดารหรือกันดารเทคเชงมอนาสทรีเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเมืองอุลันบาตอร์วัดนี้ก่อตั้งขึ้นในปีคศ1809และถูกปิดในช่วงกวาดล้างศาสนาพุทธของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ในปี1990รัฐบาลคอมมิวนิสต์ล่มสลายวัดแห่งนี้ก็กลับมาฟื้นฟูใหม่อีกครั้งผู้คนเริ่มกลับมาเข้าวัดทำให้วัดนี้เป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธในมองโกเลียจนถึงปัจจุบันและที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือพระพุทธรูปของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดของวัดนี้ด้วยแล้วก็ยังเป็นพระพุทธรูปโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในร่มที่สูงที่สุดในโลกด้วยครับทุกคนคิดว่าพระพุทธรูปองค์นี้สูงเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือสูงถึง 26.5 เมตรนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในทรงของปางยืนนั่นเองครับซึ่งพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นตัวแทนของความกรุณาและความเมตตามีความเชื่อกันว่าพระองค์ได้เคยให้คำสัตย์ไว้ว่าจะไม่เข้าสู่นิพพานจนกว่าสรรพสัตว์ทั้งหมดจะหลุดพ้นจากทุกข์ซึ่งเป็นการรับช่วงต่อจากพระอมิตาพุทธเจ้าหรือก็คือพระพุทธเจ้าสิทธัตถะของเรานั่นเองครับพระอวโลกิเตศวรนะครับหลายคนจะมีความเชื่อในเรื่องของการที่ท่านส่งช่วงต่อแล้วก็กลายเป็นที่รู้จักในนามเจ้าแม่กวนอิมแต่แท้จริงแล้วนะครับทั้งสองพระองค์ก็คือพระโพธิสัตว์ครับที่สามารถแปลงกายเป็นทั้งชายและหญิงตามความต้องการของสัตว์โลกเพราะพระองค์อยากให้คนหรือผู้ที่ศรัทธาสามารถเข้าถึงพระองค์ได้ง่ายครับอย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับพระโพธิสัตว์เองก็มีรูปเคารพและมีมากมายหลายปางมากให้เราได้เห็นมาจนถึงทุกวันนี้ในประเทศมองโกเลียยังมีความเชื่อและก็ความศรัทธาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า5พระองค์หรือดยานีบุตดัสด้วยนะครับซึ่งความเชื่อนี้นะครับจะเป็นตัวแทนของปัญญาความบริสุทธิ์รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณซึ่งพระองค์นะครับก็ยังเป็นตัวแทนของธาตุต่างๆและทิศทางในจักรวาลแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์กับการสร้างความสมดุลในชีวิตของมนุษย์จึงนำให้พระพุทธเจ้า5พระองค์ในประเทศมองโกเลียนะครับมีความสำคัญกับพุทธศาสนานิกายวชรยานและก็เป็นสิ่งที่ช่วยเชื่อมโยงศาสนาพุทธกับวัฒนธรรมการใช้ชีวิตประจำวันของชาวมองโกเลียอีกด้วยครับพระพุทธเจ้าองค์ที่1พระไวยโรจนะแทนด้วยสีขาวทิศตรงกลางธาตุคืออากาศหรือความว่างเปล่าซึ่งหมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์และความบริสุทธิ์ครับองค์ที่2พระอโศพยะสีน้ำเงินแทนทิศตะวันออกธาตุน้ำความหมายคือเป็นตัวแทนของความสงบมั่นคงและความไม่หวั่นไหวซึ่งพระองค์แสดงถึงการเอาชนะความโกรธและความสับสนนั่นเองครับองค์ที่3พระรัตนสัมภวะแทนด้วยสีเหลืองทิศใต้ธาตุดินพระพุทธเจ้าองค์นี้แทนความหมายถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การให้ทานความอุดมสมบูรณ์พระองค์เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนความยโสโอหังให้กลายเป็นความเสมอภาคอีกด้วยครับส่วนองค์ที่4นะครับพระอมิตภะท่านจะมีสีแดงนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของทิศตะวันตกเป็นธาตุไฟพระอมิตภพุทธนะครับจะสื่อความหมายถึงความรักและความเมตตาโดยเฉพาะการแสดงความกรุณานะครับในการช่วยเหลือสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดและองค์สุดท้ายครับองค์ที่5พระอโมคคสิทธิ์หรือพระอโมคคสิทธินะครับท่านจะมีสีเขียวเป็นตัวแทนทิศเหนือแล้วก็เป็นธาตุลมครับ
องค์นี้นะครับจะแสดงและสื่อถึงการกระทำที่สำเร็จครับพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของการขจัดความกลัวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสู่ความมั่นคงครับซึ่งพระพุทธเจ้า5พระองค์นี้นะครับจะถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมสำคัญเช่นพิธีทางศาสนาการสวดมนต์และการนั่งสมาธิเพื่อบำเพ็ญปัญญาและความเมตตาซึ่งในปัจจุบันนะครับวัดกันดารยังมีการนำพระพุทธเจ้า5พระองค์มาประกอบพิธีกรรมต่างๆอยู่ด้วยครับระหว่างที่พวกเราเดินทางไปจิงกิสข่านมิวเซียมพวกเราก็มีโอกาสได้เห็นการเดินสวนสนามของทหารมองโกเลียด้วยครับและตอนนี้เราก็มาถึงเจงกิสข่านมิวเซียมแห่งนี้เป็นมิวเซียมใหม่ที่ตั้งอยู่ในกรุงอูลานบาตอร์และได้เปิดอย่างเป็นทางการในปี 2022 2 ปีที่ผ่านมานี้เองครับเพื่อเป็นสถานที่รวบรวมและจัดแสดงประวัติศาสตร์ของมองโกเลียตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งหลักๆที่นี่เนี่ยจะเก็บพวกชุดราชวงศ์ต่างๆของมองโกเลียเครื่องประดับอาวุธและบอกเล่าเรื่องราวความสำคัญในมองโกเลียและอย่างที่บอกนะครับว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยได้เก็บรวบรวมชุดของราชวงศ์ต่างๆของมองโกเลียเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งที่สำคัญเนี่ยเขามีชุดของเจเนพิลหรือราชินีองค์สุดท้ายแห่งดินแดนมองโกเลียนะครับซึ่งครองราชสมบัติในช่วงปี 1905 ถึง 1938 ก่อนที่มองโกเลียเนี่ยจะตกอยู่ในอำนาจของโซเวียตนะครับผมชุดของราชินีนะครับมีความคล้ายคลึงกับพัดเม่หรืออะมิดาลาควีนนะครับซึ่งภาพยนตร์ Star Wars นะครับความจริงเนี่ยเขาได้อินสปิเรชันมาจากราชินีเจเนพิลของมองโกเลียจริงๆนะครับเขานะฮะได้เห็นเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมของทิเบตและมองโกเลียแล้วก็มีความสนใจจึงได้นำชุดนะครับมาออกแบบให้พัดเม่อะมิดาลานาเบอรี่ใน Star Wars ภาค 1นั่นเองนะครับผมและที่นี่นะครับยังมีไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดกันนะครับผมที่นี่เนี่ยมีรูปปั้นหรือประติมากรรมจำลองของ The Silver Tree นะครับ The Silver Tree เนี่ยเป็นตำนานนะครับที่ได้ถอดมาจากบันทึกของวิลเลียมออฟรูบรุกนะครับซึ่งเป็นมิชชันนารีชาวเฟลมิชที่เขียนถึงการเดินทางมาที่เอเชียของเขานะครับเขาได้บันทึกนะครับว่าคาราโครัมนะครับหรือเมืองหลวงเก่าในสมัยนั้นเนี่ยซึ่งปกครองโดยมงกัวข่านหรือว่าข่านองค์ที่4ของมองโกเลียนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมากนะครับมีทาสที่เป็นช่างตีทองมาจากฝรั่งเศสนะครับได้สร้างต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้เงินที่มีระบบออโตเมชันสามารถปล่อยแอลกอฮอล์นะครับผมลงมาจากปากของเทวดาทั้ง4นะครับที่เป่าแตรอยู่ซึ่งเหล้าเหล่านี้นะครับก็จะสามารถปล่อยออกมาในวันที่ทางการหรือว่าองค์ข่านเนี่ยต้องการมีงานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงท่ามกลางเมืองนั่นเองนะครับซึ่งบันทึกนี้นะครับแสดงให้เห็นนะครับว่ามองโกเลียในสมัยนั้นเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากนะครับซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องที่วิลเลียมออฟรูบรุกได้ทำการแต่งขึ้นครับและที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้คือเนื้อม้านะครับและเป็นการกินเนื้อม้าครั้งแรกในมองโกเลียของพวกเราทั้งสองคนครับจิ้มดีไหมหรือไม่จิ้มลองมาจิ้มเนี่ยลองมีกลิ่นนิดนึงอันนี้คือน้ำจิ้มสูตรไทยอ๋อเหรอนี่คือพันท้ายเหรออันนี้สุกี้น้ำจิ้มอร่อยมากแต่คิวก็หมดอยู่ดูหรือเปล่าโกกินหมดแล้วน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อยรีวิวของเราอ่ะน้ำจิ้มอร่อยแล้วเนื้อมาเราแง่เลยมาเนื้อมาเป็นไงทาโกโนย่าประมาณโมโม่พาราไดซ์เนื้อมาแล้วทุกคนนะครับลวกเรียบร้อยผมจะลองแตกต่างก็คือจะลองจิ้มน้ำจิ้มสูตรเขานี่น้ำจิ้มอะไรน่าจะงานี่งาผมชอบน้ำจิ้มงาโอ้โหเยอะแล้วก็เอาน้ำจิ้มกบๆไปก่อนน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มค่อนข้างเข้มมากเข้มคือเค็มอ่ะมันแบบกินหัวกินงาอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื้อไม่มีกลิ่นหรอกเนื้อมาไม่มีกลิ่นแต่ของผมไม่มีกลิ่นเพราะว่าความนิ่มก็นิ่มเนื้อแบบถ้าเต็ม10ให้สัก7-8เลยกินทุกวันเลยไม่กินเพิ่งจะได้มาห้างนะครับทุกคนเราจะพาไปดูว่าในห้างมีอะไรบ้างแต่มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวตอนนี้กลับมาอะไรอ่ะตอนนี้นะครับที่เห็นก็คือเวลา20:00 นจริงแต่ว่าฟ้าเหมือนแบบ5 โมงไทยตะกี้กินข้าวเหมือนกินข้าวเที่ยงนะฮะสภาพอากาศข้างนอกคือแดดเปรี้ยงอยู่นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นถนนเขาเทียบว่าตรงนี้คือมาบุญคลองนะฮะมาบุญคลองก็เป็นสยามเนี่ยสยามมาคิดว่าจะซื้ออะไรบ้างตอนนี้
ไม่รู้ว่าเขาจะพามาก็เลยไม่ได้เอาเงินมาเลยก็จะเดินดูก่อน อันนี้เอา วัน การ นี้รอบ มา รอบ เา ส กา อง มา แต่พรุ่งนี้ของจริง มีซ้อมด้วยพรุ่งนี้จะไปอีกห้างหนึ่งครับชื่อแกลเลอเรีย ครับก็เทียบว่าเป็นคอเรีย เป็นโคเรียมเป็นควอเทียอะไรรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวดูบางออก ดูให้ดูเป้าหมายของผมก็คือจะซื้อทังก้าครับผมทังก้าก็คือพระบุตรหรือพระบัตรเลย ฮะ พระบทพระบทพระบุตรพระบัตร อันนี้เมาหม้อไฟอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็จะซื้อพระบทหรือว่าทังก้าเนี่ยกลับไปฝากมาครับผม สวยนะที่เห็นมาตามวัดคือผ้าไหมหมดเลยนะครับปากเป็นรูปพระ จะเป็นยังไง แล้วก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าสรุปแล้ว เราไม่ได้ทังก้านะครับ ยังไม่ทางการครับยังอยู่ในการตามล่าทางการต่อไป แต่เราได้ ได้แมกเนตทุกคน ที่น่ารัก ซึ่งเป็นแมกเนตที่คิดว่าสวยอันแรกที่เจอในมองโกเลีย อันก่อนหนั้นนี้คือดูแบบดูไม่ค่อยมีดีไซน์เท่าไหร่แต่ว่าซื้อเพราะว่าแบบจริงๆ เราก็ไม่อยากเสี่ยงเรากลัวแบบเดี๋ยวไม่ได้กลับไปที่นั่นอีกแต่วันนี้สวยครับถูกใจแล้ว เอาละครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ถึงไหน ถึงวันที่ ถึงวันที่ทางทัวร์เขาโปรโมทไว้ว่าสิ่งนี้คือเป้าหมายของเราในทริปนี้ ซึ่งมีคุณน้าคนหนึ่งครับที่เป็นผู้อาวุโสที่สุดภายในทริป ใช้คำว่าล่อลวงมาต้มตุ๋นใช่ว่าต้มตุ๋น ตอนนี้นะครับเรากำลังมาร์ชิ่งเข้าไปนะครับผมณสนามกีฬาแห่งชาตินะครับของกรุงอุลันบาตอร์นะฮะ ครับผมเพื่อไปงานเทศกาลนาด ย่า ำซึ่งเป็นงานใหญ่ ที่สุดประจำปี ของมองโกเลีย ครั ครับ ผมก็จะเป็นงานที่เหมือนคือแบบสงกรานต์บ้าน เขา เรา เทียบ นี่ย เท่าเลยว่าความสำคัญคือสงกรานต์ ใช่แล้วก็มีการแบบ Hey do you mind joining in our vlog Happy Nadam มีแฟนชาวมองโกเลียจำได้นะ น่ารักมากเลยครับก็จะเป็นเหมือนสงกรานต์แหละเป็นวันหยุดยาว ก็คือจะเป็นวันที่เหมือนคนในเมืองอุลาบาตอร์เนี่ยก็จะกลับบ้าน กลับไปต่างจังหวัดหรือว่ากลับไปหาครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นวันหยุดประมาณแบบ5 วัน จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาบอกว่าคนที่มองโกเลียเนี่ยก็จะแฮปปี้มากเพราะว่าด้วยความที่มองโกเลียหนาวเกินกว่า6เดือนต่อปีอุณหภูมิติดลบเกินกว่า6เดือนเนี่ยเขาก็จะถือว่าซัมเมอร์เนี่ยเป็นช่วงที่เขาได้ออกมาใช้ชีวิตกัน ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเอ้ยบางคนอยากมาเที่ยวก็อยากมาหนาวๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็คือแฮปปี้อากาศร้อนนะครับ แต่อีเวนว่าเป็นหน้าร้อนของเขาเราก็ยังรู้สึกว่าอากาศ อากาศดีมากเลยอะอากาศ เย็นกว่าประเทศเราอยู่นะ ใช่นี่ขนาดตัวอยู่ในแดดก็คืออากาศไม่ร้อนนะครับ ใช่ครับ โอ้ย่านนี้ดูเจริญมากครับทุกคนดูดิ ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเรามาทัวร์ทำไมรถทัวร์ไม่ยอมไปตกที่สเตเดียม ครับ ก็คือเขาปิดถนน ใช่ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าเดินเข้าไป700 เมตรกว่าจะถึงตัวสเตเดียมนะครับ เดินเข้าไป แล้วก็ เชิญกัน พร้อมกันให้คุณตุนก่อนอ๋อไม่จะเล่าว่านาดำเนี่ยเขามีแบ่งประเภทกีฬาหลักๆเป็น3อันใช่ไหมก็คือเป็นส่วนใหญ่เป็นกีฬาที่เป็นกีฬาประจำชาติเลยก็คือขี่ม้า ขี่ม้า ยิงธนูครับผม ครับผม แล้วก็มวยปล้ กีฬามวยปั้มนะครับถ้าเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูนะ ำว่าเรา ว่าจุดเราจะไปมวยปั้มเหมือนกัน ไม่ใช่ สุดตัดภาพไปอีเสื้อเสือกีฬาไปมวยปั้มอยู่ข้างล่างไม่คือชุดกีฬามวยปั้มของเขาจะแปลกหน่อย ตรงที่ใส่เหมือนกางเกงว่ายน้ำแต่ว่าตรงแขนเนี่ยจะเป็นคือใส่แค่ช่วงแขนนะทุกคนแล้วก็จะเปิดอกไว้ ก็คือเหมือนแทบจะเป็นแข่งว่ายน้ำอยู่แล้วคอสตูมคือแบบเหมือนแข่งดาวว่ายน้ำแต่ว่า เวลาว่ายน้ ก็คือชุดมวยปล้ำแบบใส่บิกินี่ตัวเดียวอะครับผู้ชาย ำใช่แล้วก็เป็นแบบถุงแขนเปิดอกเหตุผลที่ต้องเปิดอกเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องเล่า อืม ซึ่งเรื่องเล่านี้อาจสปอยเลยแล้วกัน อืม เหมือนมู่หลาน อืม ก็คือ
ทรงแบบพ่อต้องไปเกณฑ์อาหาร แล้วลูกสาวรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากให้พ่อไปเลย ก็เลยปลอมตัวเข้าไป แล้วก็มีการแบบเหมือนคือแบบเหมือนฝึกมวยปั้มอะไรพวกเนี้ยครับ คือสมัยโบราณเนี่ยเขาอาจจะบังคับให้ผู้ชายต้องไปเทรนให้เป็นทหารเป็น ใช่ หน่วยรบอะไรเงี้ยฉะนั้นการเทรนมวยปั้มก็คือเอาบังคับให้ผู้ชายทุกคนไปเทรน ใช่ทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มีผู้หญิงปลอมเข้ามา งั้นเราก็ทำชุดให้มันดูเปิดอกไปเลย จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ชายผู้หญิง ก็เลยได้เป็นชุดกีฬามวยปั้มแบบนี้ขึ้นมา ก็ยังสืบสานมาจนทุกวันนี้นะใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วก็ใส่แขน ใช่ฮะส่วนเมื่อวานก็ทางทัวร์เขาพาไปดูขี่ม้ามา แต่ว่าเรา เราอยู่ในเมืองกัน เขาบอกว่าการแข่งม้าเนี่ยก็แบ่งประเภทเป็นหลายประเภท เมื่อวานเขาไปดูแข่งม้าประเภทไม่เกิน 2 ปี ก็คือตัวม้าเนี่ยอายุ 2 ปีนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆผู้เล่นน่ะก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องอายุเท่าไหร่ แต่เพียงแต่ว่าคนที่ขี่เนี่ยถ้ายิ่งเบาเท่าไหร่ครับก็จะยิ่งทำให้ม้าวิ่งได้เร็วเท่านั้น ซึ่ง ก็เลยทำให้ผู้แข่งขัน เป็นเด็กหมดเลย จริงน่ารักมากแบบเอาจริงๆว่าน่ารักมาก แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนคนประเทศเนี่ยครับฟิลแบบสมมุติ3 ขวบอ่ะ คือต้องขี่ม้าแล้ว พ่อจะจับวางบนม้า ใช่ แล้วก็บอกให้เดินมาหาด้วยม้านะครับ ซึ่งเหตุการณ์เมื่อวานก็คือม้าที่ชนะเข้ามาถึงตัวแรก มาแต่ม้า คนคือล่วงไหม คนล่วงไปแล้ว คนไม่มาด้วย อันนี้ก็เป็นเต็นท์เข้าหรือเปล่าเนี่ย นี่ ซึ่งแผ่นไปเป็นพลาสติกเซอร์เจอรี่ เหมือนเรามาเร็วปะตอนนี้คือไม่มีคนเลย แล้วก็บอกงานเริ่ม11 โมงตอนนี้9 โมง 45คนนี้ คนนี้ คนนี้ที่บอกว่าโดนอะไรนะเฮ้ยคำว่าอะไรนะ ออกต้มตุ๋น เอาตัวสัมภาษณ์อาแมว แม่เซฮาย คนใหม่มาสัมภาษณ์อีกแล้ว อาแมวมาเที่ยวมองโกเลียรู้สึกยังไงบ้างครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะมันแปลกใหม่ แต่เมื่อกี้อาแมวบอกว่าอะไรนะโดน อยากกลับแล้วพรุ่งนี้ เรื่องอาหารเมื่อวานนี่อดแทบหิวแทบตาย โดนทางทูต้มตุ๋นมาเหรอ แซว แหมก็ใครอ่ะ ต้นคุณเขาบอกว่าโอ้โหมองโกนะทึ่งมากเลยอ่ะแบบ วันนี้คนเยอะมากทุกคน คือระหว่างที่เที่ยวมองโกเลียมาเรารู้สึกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ประชากรแบบเบาบางมาก ออกต่างจังหวัดนี่ก็คือคนน้อยอ่ะ ใช่ อย่างที่บอกไปว่าประเทศนี้กว้างกว่าประเทศไทยประมาณ3 เท่านะครับพื้นที่ แต่ว่าประชากรมีแค่3 ล้านกว่าคน ใช่ แต่วันนี้ก็คือทุกคนมารวมอยู่ที่งานนะครับ แล้วก็การแต่งตัวก็น่ารักด้วยนะ เหมือนเขาจะใส่เสื้อที่แบบเป็นประจำชาติมาด้วย โอ้สวยมากสำหรับใครที่เดินทางมามองโกเลียนะครับ ก็อยากให้ระวังแล้วกัน เพราะว่าทางไกด์ทั้งโลคอลด้วยทางไกด์ของเราด้วยก็แนะนำว่าแบบให้ระวังพวกกระเป๋าดีๆก็ยังมีซีพ็อกเก็ตกันอยู่นะ ครับก็รวมๆกันไว้นะ ใช่ตอนนี้ก็เสียวๆเหมือนกัน คนเยอะมากเลยโอ้นี่ฮะ มี ไหนๆๆ แคทวอล์กด้วย แคทวอล์กผมแดงที่เปิดนะครับวันนี้ ซึ่งเรามาถึงก่อน ก็ประมาณ 10 นาทีที่จะเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้นั่งรอมาชั่วโมงนึงแล้ว นั่งรอเป็นชั่วโมงนึงเลย ตอนนี้นะชาร์จมากนะทุกคน มีทุกชาติเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นโรมาเนีย โบลิเวีย มีชาวจีน เกินครึ่งของคนที่อยู่ในสเตเดียมนี้น่าจะเป็น อินเตอร์ ตัวนี้แล้วก็เป็นคนในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะดูที่บ้านนะครับคอนโดเห็นไหมคอนโดตรงนี้ ก็คือสามารถยืน ดูจากในห้องได้นะ กินป๊อปคอร์นแล้วก็ส่งมาได้เลย เท
ศกาลนาดำหรือหน้าดำเฟสติวัลนะครับเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของประเทศมองโกเลียเลยเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นแค่ปีละ1ครั้งในเดือนกรกฎาคมนะครับเพื่อเฉลิมฉลองวัฒนธรรมมรดกและกีฬาแบบดั้งเดิมของชาวมองโกเลียจริงๆเทศกาลนาดำนะครับมีต้นกำเนิดตั้งแต่ช่วงเผ่าชงหนูปกครองนะครับเป็นช่วงระยะเวลา 2-300 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับผมซึ่งนะครับเราจะนับมองโกเลียเนี่ยที่สถาปนาเป็นมองโกเอ็มไพร์นะครับหลังจากการปกครองของเจงกิสข่านนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับเทศกาลนาดำในปี 2024 นี้นะครับก็จะถือว่าเป็นเซเลบรชันสำหรับการครบรอบ 818 ปีนะครับของมองโกเอ็มไพร์นั่นเองครับเป็นช่วง 3-5 วันและเป็นวันหยุดสำคัญแห่งชาติของเขาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศของจริงเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับเป็นบรรยากาศที่รับรู้เลยว่าชาวมองโกเลียเนี่ยตั้งใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมนี้อย่างมากนะครับผมเราจะได้เห็นโชว์นะครับจากศิลปินชั้นนำของเขานะครับแล้วก็มีนะครับผู้ร่วมเข้าชมเนี่ยหลั่งไหลมาจากทั่วโลกเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าใครมาช่วงนี้เนี่ยก็คือต้องจัดการจองตั๋วทั้งตั๋วที่พักตั๋วเครื่องบินแล้วก็ตั๋วเข้าชมเทศกาลนาดำนะครับมาเป็นอย่างดีนะครับทุกคนนะครับมีความสุขมากแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับกับความภาคภูมิใจของชาวมองโกเลียที่สืบทอดมาเป็นมรดกแบบนี้จริงๆครับจบไปแล้วนะครับสำหรับพิธีเปิด เทศกาลนาดำครับผม ยอดอลังการนะครับ ใช่ครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องตั้งแต่กำเนิดโลก ไม่ใช่กำเนิดโลกด้วย จริงกำเนิดโลก ไดโนเสาร์เลยนะแต่ว่าทุกคนตั้งใจทำมากเลยประทับใจการแสดงก็จัดเต็มมาก ไปเมามอยกัน หลังจากฝ่าฝูงชนมา ระวังกระเป๋านะ จริงตอนนี้คือ เบียดมาก ชุลมุนมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายของที่ระลึกครับ ฟิลงานกาชาติ งานกาชาติบ้านเรา นี่ไงคุณก้า วันนี้ไงทังก้า พิพิธภัณฑ์พระราชวังบ็อกคาน พระราชวังฤดูหนาวของบ็อกคาน พิพิธภัณฑ์หรือมิวเซียมแห่งนี้เป็นหนึ่งในมิวเซียมที่เก่าแก่และมีค่าที่สุด ตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังเก่า มีชื่อเรียกว่าพระราชวังสีเขียวของบ็อกคานครับ เพราะบ็อกคานเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายที่ได้อาศัยอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้จนสวรรคต และพระราชวังแห่งนี้ก็ไม่ได้ถูกทำลายจากการปราบปรามทางศาสนาและการเมืองของทางโซเวียต เป็นพระราชวังเดียวที่เหลืออยู่ มิวเซียมแห่งนี้เป็นที่เก็บทั้งประวัติศาสตร์ของมีค่ามากมาย อย่างที่พวกเราเห็นกันก็คือบัลลังก์งานศิลปะ เครื่องประดับ เสื้อผ้า และยังมีอื่นๆอีกมากมายครับ หลายคนก็ได้ตั้งคำถามนะครับว่าทำไมบ็อกคานเนี่ยต้องอยู่ที่วินเทอร์พาเลสนะครับทุกคนคิดเห็นกันยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะครับแต่พวกเรานะคิดว่าแท้จริงแล้วนะครับไม่ได้มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมบ็อกคานถึงเลือกอยู่ที่นี่นะครับถ้าจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์แล้วนะครับพระราชวังนี้เนี่ยมีความสำคัญในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและก็ความเป็นอิสระนะครับเพราะว่าเป็นพระราชวังที่ไม่โดนทำลายจากโซเวียตและอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับก็คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงจากชีวิตเร่ร่อนหรือโนแมดิกเนี่ยสู่การปกครองที่มีศูนย์กลางแล้วก็มีความมั่นคงครับรวมถึงการได้รับอิสรภาพของมองโกเลียด้วย หรือถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นนี้สามารถคอมเมนต์และมาเล่าให้กันฟังได้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นเอพิโซดสุดท้ายของประเทศมองโกเลียแล้วครับทุกคนดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับแต่ว่าพวกเรานะครับบอกเลยว่าทริปนี้ของพวกเราที่ทำออกมาทั้งหมดเป็น4เอพิโซดนี้เป็นเรื่องราวแล้วก็ความทรงจำที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับและมองโกเลียเนี่ยก็เป็นดินแดนแปลกที่อยากให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสลองเดินทางไปสักครั้งในชีวิตครับ เพราะทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีอิทธิพลมากๆในช่วงหนึ่งของโลก ทางด้านศาสนาพุทธแบบวัชรยานที่เป็นมรดกตกทอดมาถึงทุกวันนี้และภูมิประเทศที่สวยงามมากทั้งฤดูหนาวและฤดูร้อนเหมือนที่เราได้มากันครับ ส่วนประเทศต่อไปนะครับจะเป็นประเทศอะไรยังไงเนี่ยพวกเราฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยสำหรับช่อง Sunny Side Up ของเรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไม่ถ่ายอินเท่าไหร่เลยนี่ก็คือสปอนของเรา น้ำแร่ไอซ์แลนด์สปริง ค่า pH 8.8 ซึ่ง 8.8 เนี่ย ของจริงๆอะทุกคนมันมากกว่า 8.8 มันมี9.1 ใช่ มัน9 แต่เขา drop quality ถึง 8.8 เพราะว่า ผมชอบเลข8เลย อนุโมทนา ต้องให้ความดีคุณแขนะครับ
คะเพราะคุณแขออกมาน่ารักปุ๊บแขร้องไปว่าหลังจากนั้นอโรล่ามาเลยค่ะ เป็นปีที่เหมือนความเข้มข้นแสงของออโรราจะเยอะสุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่าน ใช่ มาด้วย แชนส์เยอะที่สุด ดูดิ